คือสาเหตุหลักที่ทำให้รัฐทวารวดีต้องล่มสลายลง Daddy do ป๊าป๊าทแดดดี้ดูป๊าป๊าทำสวัสดีครับจากการที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับโบราณสถานในช่วงยุคทวารวดีอ่านว่าทวารวดีนะครับหลายๆคลิปมันจึงทำให้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์และโบราณคดีคงจะเกิดข้อสงสัยว่าอาณาจักรทวารวดีที่จุดประกายอารยธรรมแก่ดินแดนในแถบนี้เจริญรุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรมและศาสนาพุทธนิกายหินยานผู้คนล้วนใช้ชีวิตในคำสอนแห่งพุทธองค์จู่ๆก็มาล่มสลายลงเหลือเพียงซากปรักหักพังกองอิฐกองปูนแท่งเสมาหินทรายพระพุทธรูปศิลปะอินเดียและความทรงจำในหน้าประวัติศาสตร์ผมอ่านเอกสารหลายเล่มก็ไม่พบการอธิบายอะไรอย่างชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรแห่งนี้นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์เพียงกล่าวสั้นๆว่าอาณาจักรทวารวดีสิ้นสุดลงในพุทธศตวรรษที่16ดังนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นการค้นคว้าจากหลักฐานและวัตถุพยานที่ยังเหลืออยู่เรื่องราวประวัติความเป็นมาของทวารวดีที่กล่าวในคลิปนี้เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้ในหลายๆที่แต่พอถึงเรื่องราวที่ว่าทำไมอาณาจักรจึงล่มสลายเป็นความเห็นส่วนตัวที่เกิดจากการประมวลหลักฐานแวดล้อมและความน่าจะเป็นไปได้ผิดถูกอย่างไรคุณผู้ชมลองตัดสินเอาเองนะครับหรือจะมาร่วมคอมเมนต์ร่วมแชร์ความคิดเห็นได้ที่คลิปนี้นะครับเป็นข้อถกเถียงกันมานานอยู่แล้วและยากจะหาข้อยุติกับคำว่าทวารวดีมันคืออะไรกันแน่ยิ่งศึกษามากยิ่งค้นคว้ามากนักวิชาการนักโบราณคดีแต่ละคนก็ยิ่งต่างมีความเห็นแตกต่างกันออกไปปวดกับบานผมอีกแล้วครับนักวิชาการรุ่นเก่าแต่เก่าอาจเชื่อว่าทวารวดีเป็นรัฐศูนย์รวมผัดเปลี่ยนกันขึ้นมาปกครองแล้วแต่ว่าใครจะมีอำนาจสุดในช่วงเวลานั้นเน้นความเป็นศูนย์กลางอยู่ที่ตัวบุคคลขณะที่นักวิชาการรุ่นใหม่กลับมองว่าทวารวดีเป็นสมัยเวลาทางวัฒนธรรมที่มีอาณาบริเวณกว้างไกลกว่าเขตแคว้นทางการเมืองใครจะถูกจะผิดอาจไม่จำเป็นต้องหาคำตอบแต่ที่แน่ๆคือเห็นได้จากมุมมองและแนวคิดที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปจากเดิมคำว่าทวารวดีจริงๆแล้วเรานิยามความหมายปัจจุบันมีหลากหลายความหมายมากแต่ในแวดวงวิชาการทั่วไปเวลาพูดถึงทวารวดีเรากำลังหมายถึงกลุ่มวัฒนธรรมกลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและดูช่วงอายุอย่างคร่าวๆคือตั้งแต่พุทธศตวรรษที่12จนถึงราวพุทธศตวรรษที่16เป็นช่วงที่เราเรียกว่าช่วงทวารวดีนอกจากความหมายเบื้องต้นนี้อีกส่วนหนึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่มีผู้คิดค้นว่าทวารวดีเป็นชื่อบ้านเมืองด้วยหรือเปล่านั้นหลักฐานที่เราได้จากเอกสารจีนก็ดีหรือบันทึกต่างๆนานามันต้องมีชื่อบ้านเมืองนั่นแหละวะแต่ว่าบ้านเมืองเนี้ยจะใช้ระบบการปกครองแบบไหนแบบมีศูนย์กลางที่เดียวเป็นตลอดระยะเวลาหลายๆร้อยปีเหมือนกรุงศรีอยุธยาที่ยาวนานถึง417ปีอันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงและยังหาข้อสรุปไม่ได้นักวิชาการบางคนมองว่าศูนย์กลางทวารวดีอยู่ที่จังหวัดนครปฐมบางคนมองว่าศูนย์กลางอาจจะเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆตามแต่ว่าผู้ปกครองเมืองไหนจะขึ้นมามีอำนาจมากกว่ากันดังนั้นในเชิงของการปกครองหรือว่านิยามบางท่านก็มองว่าเป็นอาณาจักรมีกษัตริย์ขึ้นครองราชย์บางคนมองว่าเป็นกลุ่มบ้านเมืองที่มารวมตัวกันแล้วสถาปนาใครขึ้นมาปกครองพออำนาจคนนี้หมดไปก็มีคนอื่นของบ้านเมืองใกล้เคียงขึ้นมาแทนนี่คือคำว่าทวารวดีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันอาณาจักรทวารวดีในที่ราบภาคกลางของดินแดนแหลมทองนักประวัติศาสตร์ให้ความเห็นว่าก่อนอารยธรรมทวารวดีดินแดนแหลมทองเคยมีอาณาจักรโบราณเรียกว่าสุวรรณภูมิต่อมาเป็นโจระส่งต่อมายังสุวรรณโคมดำและมาลงเอยที่ทวารวดีในพุทธศตวรรษที่12แต่เรื่องราวของอาณาจักรโบราณเหล่านั้นไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนักเพราะขาดหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนจากการค้นพบ
โบราณสถานโบราณวัตถุพระพุทธรูปและจารึกภาษาสันสกฤตทำให้เราสามารถยืนยันว่าอาณาจักรทวารวดีก่อกำเนิดเพราะได้รับอารยธรรมจากอินเดียที่มาจากทางเรือคำว่าทวารวดีเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2427 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษชื่อแซมมัวร์บีนให้ความเห็นว่าทวารวดีดัดแปลงมาจากคำโบราณโปโลโปตีในบันทึกของภิกษุจีนจิ้งฮงเมื่อพุทธศตวรรษที่ 12 ระบุว่าโถโรโปตีเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีเกษตรประเทศพม่าในปัจจุบันกับอาณาจักรอีซานปุระประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีฟันธงมาแล้วว่าอารยธรรมทวารวดีจากดินแดนแม่ในประเทศอินเดียเข้ามาตั้งถิ่นฐานยังแผ่นดินแหลมทองเมื่อครั้งพุทธศตวรรษที่ 12 ประมาณปีพุทธศักราช 1100 ถึง 1199 และแผ่อิทธิพลขึ้นมาที่ภาคอีสานในเวลาต่อมามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางปัจจุบันคืออำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จากนั้นก็มาที่แอ่งสกลนครภาพที่เห็นนี้นะครับเป็นแผนที่แสดงเส้นทางการเดินเรือจากอินเดียมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคก่อนทวารวดีและยุคทวารวดีทำให้อารยธรรมจากอินเดียแพร่เข้ามาในดินแดนแห่งนี้อันนี้เป็นรูปปั้นแสดงลักษณะหน้าตาของผู้คนในยุคทวารวดีดูลักษณะทางพันธุกรรมศาสตร์เป็น DNA ที่มาจากอินเดีย 100% เลยครับภาพนี้นะครับพูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่มีใครรู้ชื่อที่แท้จริงของอาณาจักรนี้แต่เมื่อมีการค้นพบเหรียญเงินที่จังหวัดนครปฐมมีคำจารึกภาษาสันสกฤตว่าศรีทวารวดีสวนปุณยะเอาชื่อนี่แหละเพราะฟังดูดีอีกทั้งมีที่มาที่ไปเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ใช่นั่งเทียนคิดเอาเองภาพนี้ที่บ้านคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมีโบราณสถานยุคทวารวดีสร้างด้วยอิฐเผาก็แสดงว่าดินแดนแถบนครปฐมราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเป็นศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดีแห่งแรกของดินแดนขวานทองภาพนี้เป็นสถูปขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่อุทยานประวัติศาสตร์สีเทพบ่งบอกถึงความเป็นทวารวดีอันรุ่งเรืองนักวิชาการด้านโบราณคดีหลายท่านเชื่อว่าโบราณสถานดั้งเดิมที่อยู่ข้างในองค์พระปฐมเจดีย์ในปัจจุบันสร้างในสมัยทวารวดีพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีและเสมาธรรมจักรได้รับอิทธิพลจากอินเดียตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอโศกมหาราชรูปปูนปั้นศิลปะทวารวดีที่บ้านคูบัวจังหวัดราชบุรีเชื่อว่าช่วงกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ 12 อาณาจักรทวารวดีแผ่อิทธิพลเข้ามายังดินแดนที่ราบสูงแอ่งโคราชและแอ่งสกลนครโดยตั้งศูนย์กลางที่เมืองฟ้าแดดสงยางอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์และขยายเขตมายังดินแดนแอ่งสกลนครกำเนิดอาณาจักรทวารวดีในดินแดนอีสานและแอ่งสกลนครแผนที่เส้นทางคมนาคมสายหลักในอาณาจักรทวารวดีจากที่ราบภาคกลางสู่ที่ราบสูงแอ่งโคราชและเชื่อมต่อไปยังแอ่งสกลนครแผนที่ภาพถ่ายทางดาวเทียมแสดงที่ตั้งเมืองฟ้าแดดสงยางอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์กลางทวารวดีในภาคอีสานเจดีย์โบราณในยุคทวารวดีที่เมืองฟ้าแดดสงยางแท่งเสมาจากยุคทวารวดีในบริเวณเดียวกันกับเจดีย์ฟ้าแดดสงยางคูเมืองรอบเมืองแดดฟ้าสงยางในปัจจุบันกลายเป็นสระเลี้ยงปลาในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของอบต.ไปแล้วครับแอ่งสกลนครผลักตัวเองเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ด้วยอารยธรรมทวารวดีราวปลายพุทธศตวรรษที่ 12 หลักฐานวัตถุพยานที่สำคัญของอารยธรรมทวารวดีก็คือ
แท่งเสมาเป็นเสมือนหลักเขตของพุทธสถานแท่งเสมากระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในอำเภอต่างๆของจังหวัดสกลนครและภาคอีสานเปรียบเทียบแท่งเสมาระหว่างเมืองฟ้าแดดสงยางอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์กับแท่งเสมาของบ้านพันนาอำเภอสว่างดินแดงจังหวัดสกลนครพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีที่วัดบ้านท่าวัดริมหนองหานสกลนครเสมาที่มีรูปคนแต่งกายแบบขอมแสดงว่าเป็นศิลปะผสมระหว่างยุคทวารวดีเชื่อมต่อกับยุคขอมทวารวดีเป็นอาณาจักรที่ผู้คนล้วนใช้ชีวิตอยู่กับคำสอนของพุทธองค์ไม่มีเรื่องของการสู้รบไม่มีกองกำลังติดอาวุธภาพแท่งสลักในแท่งเสมาหรือภาพสลักในแท่งหินทรายล้วนเป็นแต่เรื่องของพุทธคุณกิจกรรมจำนวนมากก็วนเวียนอยู่กับการละเล่นการแสดงดนตรีไม่มีภาพใดเลยที่แสดงถึงอาวุธยุทโธปกรณ์และการสู้รบทวารวดีเป็นชื่อราชวงศ์ไหมอันนี้ยังไม่มีหลักฐานแต่อย่างน้อยที่สุดทำให้เรารู้ว่าชื่อทวารวดีเกิดจากหลักฐานที่เป็นเหรียญก็ดีจารึกบนฐานพระพุทธรูปก็ดีมันกระจายไปวงกว้างไม่ได้มีแค่เมืองใดเมืองหนึ่งเท่านั้นมีทั้งที่นครปฐมอู่ทองไปจนถึงอำเภอปากช่องในปัจจุบันเราพบจารึกบนเหรียญเงินที่พูดถึงศรีทวารวดีสวาปุณยะแปลว่าบุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวารวดีซึ่งแสดงว่าทวารวดีนั้นมีจริงในประเทศไทยและยังมีจารึกบนฐานพระพุทธรูปที่วัดจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานี่คือหลักฐานที่พบในเมืองไทยส่วนหลักฐานที่เจอนอกประเทศเช่นหลักฐานที่บันทึกของพระภิกษุจีนเฮียนจังหรือที่รู้จักกันในนามพระถังซัมจั๋งพระภิกษุเฮียนจังได้เดินทางจากจีนไปสืบศาสนาในอินเดียโดยทางบกในปีพุทธศักราช 1172 และเดินทางกลับจีนในปีพุทธศักราช 1188 โดยในบันทึกกล่าวถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับดินแดนที่อยู่ระหว่างพม่ากับเขมรปรากฏชื่อคือโถโรโปตีซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าหมายถึงทวารวดีอันเป็นอาณาจักรหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทยฉะนั้นนักจารึกและผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนโบราณเขาพยายามถอดเสียงว่าโถโรโปตีมันตรงกับอะไรในที่สุดก็น่าจะเป็นทวารวดีซึ่งสอดคล้องกับการเจอเหรียญเงินในประเทศไทยฉะนั้นทวารวดีอยู่ในเมืองไทยแน่ๆครับแต่ศูนย์กลางจะเป็นที่นครปฐมหรือบ้านเมืองอื่นเช่นอู่ทองหรือบางคนบอกว่าลพบุรีอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงในเชิงรายละเอียดในส่วนตัวผมค่อนข้างจะให้น้ำหนักกับนครปฐมมากกว่านะครับเพราะในเชิงความกว้างใหญ่ของเมืองขนาดของโบราณสถานความหนาแน่นของโบราณวัตถุที่พบนครปฐมมีมากกว่าที่ไหนทวารวดีแปลว่าอะไรทวารวดีเป็นชื่อเมืองมีปรากฏในพระไตรปิฎกส่วนที่เป็นพระสูตรแปลว่าเมืองที่ประกอบไปด้วยประตูและรั้วและยังถือเป็นนามมงคลเพราะเป็นชื่อเมืองของพระกฤษณะด้วยชื่อเมืองทวารวดีหรือทวารกาชื่อเมืองต้นประวัติศาสตร์จะเอาชื่อบ้านเมืองในอินเดียมาตั้งเป็นชื่อบ้านเมืองตัวเองด้วยไม่ได้หมายความว่ามีศูนย์กลางอยู่นอกประเทศไทยลักษณะของบ้านเมืองที่เจริญขึ้นในยุคต้นประวัติศาสตร์ของไทยเป็นช่วงแรกที่ดินแดนไทยเริ่มจะใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือสื่อสารทีนี้เมื่อทวารวดีรับเอาวัฒนธรรมจากอินเดียเข้ามาผสมผสานส่วนหนึ่งคือรับเอาตัวอักษรเข้ามาใช้และพร้อมๆกับที่เขาใช้ตัวอักษรนั้นมาพร้อมๆกับวัฒนธรรมอารยธรรมในมิติอื่นๆเช่นระบบการปกครองสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องของพิธีกรรมต่างๆและที่ปฏิเสธไม่ได้คือเรื่องศาสนาพุทธดูเหมือนคนทวารวดีจะยอมรับนับถืออย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับศาสนาพราหมณ์จะเห็นว่าพุทธศาสนามีปริมาณความหนาแน่นที่มากกว่าดังนั้น
เราอาจบอกได้ว่าโดยภาพรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครปฐมคูบัวเมืองหลักๆของทวารวดีนับถือศาสนาพุทธมากกว่าและถ้าอนุมานจากตัวโบราณวัตถุศิลปวัตถุที่พบมีความละไม้คล้ายคลึงในทางรูปแบบกับศิลปะอินเดียที่อยู่ร่วมสมัยกันคือต่อเนื่องมาตั้งแต่คุปตะมาหลังคุปตะและต่อเนื่องปาระแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าพุทธศาสนาของทวารวดีน่าจะรับมาจากอินเดียแต่ไม่ได้หมายความว่าศูนย์กลางพุทธศาสนาในบ้านเมืองอื่นไม่เกี่ยวข้องโดยความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมว่าศรีลังกาในยุคอนุราธาปุระอาจมีประเด็นความสัมพันธ์กับทวารวดีมากกว่าที่เราเคยวิจัยกันมามากกว่าความรู้ที่เรามีกันอยู่ปัจจุบันมันก็น่าคิดอยู่นะครับก่อนหน้าทวารวดีเป็นยุคการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติบูชาผีผู้ล่วงลับที่เชื่อว่าอาจให้คุณให้โทษเราได้ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมที่สืบทอดมามันต้องมีอยู่แน่ครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นหรอเพราะทวารวดีบางเมืองเราเจอตุ๊กตาดินเผาซึ่งแน่นอนว่าบางคนอาจจะมองเป็นของเล่นไหมส่วนหนึ่งก็มองว่ามันคล้ายๆกับตุ๊กตาเสียบกระบาลถ้าข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงก็เป็นการอุทิศตุ๊กตาเหล่านี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่จะมาทำร้ายเราทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือตายยังมีข้อน่าสังเกตอีกตุ๊กตาพวกนี้เป็นตุ๊กตาเสียบกระบาลจะเป็นการปั้นดินเหนียวเฉพาะกิจปั้นแล้วก็จบกันไปแล้วก็ค่อยปั้นใหม่แต่บางอันเช่นตุ๊กตาจูลิงเขาใช้แม่พิมพ์นะครับไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันใช้แม่พิมพ์ประกบซึ่งทำให้ผมมองว่าถ้าตุ๊กตาอันนี้เป็นตุ๊กตาเสียบกระบาลที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันแสดงว่าในอดีตมันน่าจะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการทำเสียบตุ๊กตากระบาลจำนวนมากถึงขนาดที่ต้องใช้แม่พิมพ์ลองคิดเล่นๆดูนะครับในอดีตสิ่งที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็คือโรคระบาดหรือเรียกกันว่าโรคหาฉะนั้นตั้งข้อสังเกตได้ไหมว่าทวารวดีมีโรคระบาดทำให้คนต้องมาร่วมกันทำพิธีปั้นตุ๊กตาเสียบกระบาลถึงขนาดต้องทำแม่พิมพ์ออกมาซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับทำไมจู่ๆทวารวดีถึงหายไปจริงๆแล้วเหตุปัจจัยที่ทำให้บ้านเมืองหนึ่งถูกทิ้งร้างลงพูดในแง่พื้นที่เล็กๆก่อนนะครับอย่างบางเมืองที่ร้างผู้คนจากที่เคยเจริญอาจจะมีหลายเหตุผลเช่นเกิดโรคระบาดหรือเคลื่อนย้ายไปหาที่อุดมสมบูรณ์กว่าเดิมแต่ถ้าพูดถึงภาพกว้างๆเช่นการหายไปของวัฒนธรรมทวารวดีเช่นการสร้างพระพุทธรูปหน้าตาแบบทวารวดีการสร้างธรรมจักรหรือการใช้ตัวอักษรแบบทวารวดีหายไปส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามันหายพร้อมไปกับคำว่าวัฒนธรรมอื่นเข้ามาแทนซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าวัฒนธรรมนั้นมาจากกัมพูชาในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1อยู่ๆดีๆเราก็ค้นพบช่วงพุทธศตวรรษที่16พื้นที่ภาคกลางของไทยมันเหมือนมีวัฒนธรรมเขมรเข้ามาแทนที่เริ่มมีการสร้างพวกปราสาทมีการจารึกของพระเจ้าสุริยวรมันขึ้นมาแทนที่การที่พระองค์ท่านมีองค์การทำให้เราสันนิษฐานว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่1เริ่มมีอำนาจเหนือลพบุรีแล้วกลางพุทธศตวรรษที่16คือช่วงวัฒนธรรมทวารวดีค่อยๆหายไปจากลพบุรีพอมาดูบ้านเมืองอื่นในพื้นที่ภาคกลางก็พบว่ามันก็ค่อยๆหายไปเหมือนกันเป็นวัฒนธรรมเขมรค่อยๆเข้ามาแทนที่พอมาถึงพระเจ้าชัยวรมันที่7ยิ่งเห็นได้ชัดว่าวัฒนธรรมเขมรเข้ามาค่อนข้างจะเต็มตัวปัญหาหนึ่งของทวารวดีคือการเสื่อมสภาพของตัววัตถุอายุพันปีมันก็ต้องเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดาครับคนรุ่นนั้นเขามองว่าสิ่งที่เขาสร้างชั่วชีวิตของเขามันแข็งแรงอยู่แล้วไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะต้องอยู่เป็นพันปีก็แค่ช่วงชั่วชีวิตเขาละครับเหมือนเราสร้างบ้านคงไม่มีใครคิดว่าบ้านเราเนี่ยต้องสร้างให้อยู่เป็นพันปีอยู่แค่ชั่วชีวิตเราก็พอแล้วนะครับการที่เราได้รู้ว่าทวารวดีคืออะไรอย่างน้อยมันคือรากฐานของประเทศไทยแน่นอนว่าคนในยุคทวารวดีหลายคนในปัจจุบันอาจจะมองว่าเป็นคนมอญแต่วัฒนธรรมหลายๆอย่างสืบทอดมาจนถึงอยุธยาเช่นลวดลายบางตัวอาทิลายประจำยามลายก้ามปูเป็นรากฐานมาตั้งแต่ทวารวดีซึ่งช่วงนั้นอาจจะรับมาจากอินเดียอีกทอดหนึ่งหรือการรับเอาวัฒนธรรมการนับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่ใช้ภาษาบาลีหรือสร้อยนามของอยุธยา
กรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยาอาจเป็นชื่อบ้านเมืองเดิมต่อเดิมมาก็ได้ครับดังนั้นทวารวดีแม้จะอายุเป็นพันปีส่วนหนึ่งของรากฐานวัฒนธรรมไทยก็ปฏิเสธไม่ได้จากจังหวัดนครปฐมและเมืองโบราณคูบัวจังหวัดราชบุรีที่จังหวัดนครปฐมเจดีย์พระประโทนสะท้อนประเพณีการสร้างเมืองสมัยนั้นว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองไม่ให้เกิดพยานอันตรายใดๆส่วนพระปฐมเจดีย์เรามองเห็นสิ่งก่อสร้างข้างนอกนั้นเป็นการสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4แต่ภายในเจดีย์ที่ครอบไว้นั้นเป็นศิลปะทวารวดีและที่ยืนยันชัดเจนว่านครปฐมเป็นศูนย์กลางทวารวดีมาก่อนก็คือหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ขุดพบในจอมปลวกที่วัดทุ่งพระเมรุชาวบ้านอัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่นอกจากนี้หลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่ปางปฐมเทศนาประทับนั่งห้อยพระบาทศิลปะแบบทวารวดีแท้ๆว่ากันว่ามีเพียง6 องค์ในโลกเท่านั้นซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยถึง5 องค์สำหรับเมืองโบราณบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรีแม้จะมีขนาดเล็กกว่านครปฐมแต่ถ้าเทียบกับเมืองอื่นก็ถือว่าไม่เล็กนะครับเราจะเห็นเรื่องคติการสร้างบ้านเมืองคติภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดัดแปลงให้เห็นเป็นศาสนสถานบ้านคูบัวขุดพบหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมากและยังเห็นสถาปัตยกรรมโบราณที่ได้รับอิทธิพลจากช่างสมัยคุปตะจะเห็นศิลปะวัฒนธรรมที่ค่อนข้างสมบูรณ์บทสรุปก็คือการสลายตัวของรัฐทวารวดีเป็นเรื่องที่สร้างความฉงนสงสัยและถือเป็นคำถามใหญ่สำหรับนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีเสมอมาต่อประเด็นนี้มีข้อสันนิษฐานอยู่2 แนวคิดหลักๆคือแนวคิดแรกรัฐทวารวดีต้องล่มสลายไปเพราะการลุกลามของอาณาจักรพุกามซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดเก่าอ้างอิงจากดำรงราชานุภาพ 2510 และไม่ได้รับการยอมรับแล้วในปัจจุบันส่วนแนวคิดที่2เชื่อว่าเป็นผลมาจากการลุกลามของเขมรซึ่งแนวคิดหลังๆนี้ได้รับความเชื่อถือมากในปัจจุบันอย่างไรก็ดีนะครับหลังจากการสลายตัวของรัฐทวารวดีไปแล้วไม่มีใครทราบว่าประชากรในรัฐทวารวดีที่พูดภาษามอญโบราณนั้นหนีไปไหนมีนักวิชาการบางคนสันนิษฐานว่าบางส่วนอาจหนีไปในเขตเมืองมอญของพม่าเช่นที่หงสาวดีในขณะที่บางส่วนอาจอพยพหนีขึ้นไปบนภูเขาในเขตรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานธิดาสารยะนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ทวารวดีได้ตั้งสมมติฐานว่าเป็นไปได้ว่าชาวทวารวดีอาจเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากการเข้ามาของวัฒนธรรมที่แตกต่างของคนต่างถิ่นซึ่งในบรรดากลุ่มคนพวกนี้บางก็สามารถผสมกลมกลืนบางก็ต้องล่าถอยอยู่เฉพาะกลุ่มของตนเองจนกลายเป็นคนส่วนน้อยที่หลงเหลืออยู่ดังพวกชาวเนียกุลซึ่งได้ถอยร่นไปอยู่ในบริเวณเขาในแถบจังหวัดเพชรบูรณ์ชัยภูมิและนครราชสีมาซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่เป็นแผ่นดินใหม่ไม่มีเจ้าของในเบื้องต้นนี้ข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุของการล่าถอยของชาวเนียกุลเกิดจากการเข้ามาของอาณาจักรกัมพูชามีความเป็นไปได้ที่เดิมชาวยานโฮกุลจะเป็นประชากรในรัฐทวารวดีหรืออย่างน้อยก็มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่พูดมอญโบราณสมัยทวารวดีแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีการสำรวจแหล่งโบราณคดีในพื้นที่ที่ชาวยันโฮกุลอาศัยอยู่อย่างจริงจังและเก็บข้อมูลประเภทนิทานตำนานท้องถิ่นเพื่อหาความเชื่อมโยงดังที่กล่าวมาที่สำคัญจากข้อสันนิษฐานของธิดาที่กล่าวในข้างต้นนั้นทำให้เกิดคำถามว่าชาวนิยกุลเป็นกลุ่มคนที่ล่าถอยไปอยู่ตามป่าเขาแล้วเข้าไปมีแผ่นดินที่ไม่มีเจ้าของจริงหรือไม่ดังนั้นบทพิสูจน์บทความนี้จึงมีเป้าหมายหลักเพื่อพิสูจน์ข้อสมมติฐานข้างต้นของธิดาสารยะและเชื่อมโยงสู่ความเข้าใจถึงการเสื่อมถอยของรัฐทวารวดีรัฐทวารวดีล่มสลายลงเพราะผู้กามหรือกัมพูชาเท่าที่มีหลักฐานอยู่ณขณะนี้มีความเป็นไปได้ว่ารัฐทวารวดีคงสลายตัวจากปัญหาสงครามกับอาณาจักรกัมพูชามากกว่าอาณาจักรผู้กาม
อย่างไรก็ตามอาจมีสาเหตุอื่นที่เป็นปัจจัยต่อความอ่อนแอของรัฐทวารวดีเช่นรูปแบบของรัฐทวารวดีนี้เป็นแบบสหพันธรัฐหรือนครรัฐรวมตัวกันแบบหลวมๆในขณะที่กัมพูชาเป็นรัฐแบบศูนย์รวมนอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยเหตุผลที่ทำให้นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีหลายคนค่อนข้างมั่นใจว่าการลุกลามของอาณาจักรกัมพูชาเป็นสาเหตุสำคัญของการล่มสลายอาณาจักรรัฐทวารวดีเป็นผลจากการค้นพบศิลาจารึกหลักหนึ่งที่มีชื่อว่าจารึกโอสมิธพบที่เสียมราชเมื่อราวคริสต์ศักราช 1994 โดยใช้อักษรเขมรโบราณภาษาเขมรโบราณและสันสกฤตด้านภาษาเขมรได้รับการแปลแล้วแต่ด้านภาษาสันสกฤตมีการแปลเฉพาะบางส่วนเท่านั้นโดยส่วนที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเมืองลาวาปุระหรือลพบุรีจะอยู่ในส่วนที่เป็นภาษาสันสกฤตซึ่งมีนักวิชาการหลายคนได้ศึกษาไว้แล้วจารึกนี้ทำขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1557 ในรัชสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 หรือสุริยวรมันที่ 1 ของราชเมื่อประมาณพุทธศักราช 1545 ถึง 1593 โดยผู้อุปถัมภ์การทำจารึกนี้มีชื่อว่าพระกรรมสเตงอัญญศรีลักษมีปรติวรมันซึ่งเป็นทั้งเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงและแม่ทัพคนสนิทของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 อีกทั้งพระองค์ยังสั่งให้สถาปนาศิวลึงทองคำขึ้นบนพื้นโลกถอดถอนพระพุทธรูปออกพร้อมทั้งกรปนาถสิ่งของและฆ่าทาสบริวารแต่ที่สำคัญพระกรรมสเตงอัญญศรีลักษณ์มีปฏิวรมันยังได้รับพระราชบัญชาให้ยกกองทัพมายึดครองเมืองลาวาปุระหรือลพบุรีนะครับในปีพุทธศักราช 1554 จากนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองชาวรามันแห่งตะวันตกความว่าในตอนแรกกองทัพได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ให้ไปเป็นผู้ปกครองชาวรามันกลุ่มชนผู้ซึ่งพบได้ในทางทิศตะวันตกชาวรามันที่ว่านี้คงจะเป็นชาวมอญซึ่งคำว่ามอญแผงมาจากคำว่ามันอย่างไรก็ดีสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการเรียกชื่อทางชาติพันธุ์ก็คือทั้งรามันและมอญในอดีตไม่ได้เป็นดังเช่นมอญในปัจจุบันที่เรารู้จักกันเพราะในรัฐหนึ่งย่อมมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่างเชื้อสายและวัฒนธรรมรวมอยู่เช่นเขมรด้วยเหตุนี้เราจึงไม่สามารถเรียกรัฐทวารวดีว่ารัฐมอญตามแนวคิดเชื้อชาตินิยมได้นั่นเองหลังจากที่พ่ายแพ้ต่อกองทัพกัมพูชาจารึกได้บันทึกไว้ว่าทหารฝ่ายยุทธการซึ่งได้ปราบพวกชาวรามันด้วยการใช้กำลังทหารและความชาญฉลาดด้านยุทธวิธีซึ่งเป็นไปตามความปรารถนาของเจ้านายของพวกเขาเจ้านายพวกเขาในที่นี้ก็คือกษัตริย์ซึ่งรามันถูกเก็บภาษีเป็นจำนวนมากอ้างตามที่โลแมน 2011 หน้าที่ 57-58 จากข้อความในจารึกที่ระบุว่าชาวรามันเป็นกลุ่มคนที่อยู่ทางทิศตะวันตกที่หมายถึงในเมืองละโวแล้วอาจหมายรวมไปถึงกับเมืองต่างๆในกลุ่มเครือข่ายของรัฐทวารวดีที่คงใช้ภาษามอญเป็นภาษาหลักในการสื่อสารกันดังนั้นคนในรัฐทวารวดีก็อาจเรียกได้ว่าชาวรามันซึ่งยังเป็นชื่อเรียกชาติพันธุ์ที่คนมอญทั้งในเขตพม่าและไทยยังคงใช้เรียกตัวเองอยู่ควบคู่ไปคำว่ามอญนอกจากนี้ในจารึกหลักเดียวกันบรรทัดที่ 37 ยังได้กล่าวต่ออีกว่าด้วยความชั่วร้ายแห่งกลียุคลาวาปุระได้กลายเป็นป่าความงดงามของเมืองได้มาลายไปความรุ่งเรืองทั้งหมดของเมืองได้ถูกทำลายอุดมไปด้วยสัตว์ป่าเช่นเสือดูเลวร้ายราวกับพื้นที่เผาศพในป่าช้าอ้างจากโรแมนเมื่อปี 2011 หน้าที่ 58 ในโครงถัดมาได้กล่าวว่ากษัตริย์ทรงบัญชาการให้ศรีลักษมีปฏิวรมันไปฟื้นฟูเมืองทางทิศตะวันตกซึ่งถูกทิ้งร้างและลกชัดสูญหายอย่างสมบูรณ์เป็นเวลายาวนานระหว่างกลียุคพื้นที่อยู่อาศัยถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้อย่างที่เมืองนี้เคยเป็นมาก่อนจงทำให้เมืองนี้กลับมาสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรืองดังเก่าอ้างจากโรแมน 2011 หน้าที่ 58 สรุปสั้นๆนะครับข้อความข้างต้นก็คือเมืองละโวเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมาก่อนแต่ผลจากกลียุคจึงทำให้กลายเป็นป่ารกชัดเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์อย่างไรก็ดี
กาลียุคที่ว่านี้คืออะไรแต่คงไม่ได้หมายถึงสงครามที่ก่อโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่1เพราะผู้จารึกคงไม่มองว่าสงครามครั้งนี้เป็นกาลียุคเป็นแน่ดังนั้นถ้าพิจารณาจากจารึกบรรทัดที่24จะพบว่าหลังจากการเข้ายึดเมืองละโวแล้วประชาชนต้องเสียภาษีอย่างหนักซึ่งตรงนี้เองน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากาลียุคและคงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนอพยพหนีไปจากเมืองอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าพิจารณาคือการก่อกบฏดร.กังวลคาชิมาผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกได้สรุปบางส่วนของจารึกหลักนี้ว่าคนในตระกูลโวร่วมกับตระกูลตำปางได้พยายามตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเจ้าสุริยวรมันที่1พระองค์ได้สั่งให้ริบเอาที่ดินและสุขาว่าซึ่งเป็นของตายะตะลิผู้อยู่ในตระกูลโวแล้วพระราชทานให้แก่พระกำสเตงอัญญศรีรัศมีปฏิวรมันแทนพร้อมทั้งสั่งให้ตั้งศิวลึงที่ปราสาทแทนพระพุทธรูปอีกด้วยกังวลคันชิมา 2557 หน้าที่ 4 ดังนั้นกาลียุคที่เกิดขึ้นนี้จึงอาจจะหมายถึงการก่อกบฏได้เช่นกันนับจากพุทธศักราช 1554 อำนาจของอาณาจักรกัมพูชาได้สถาปนาอย่างมั่นคงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องกบฏและการหนีหายไปของประชากรเนื่องจากเก็บภาษีแพงประมาณ10 ปีให้หลังคือนับจากพุทธศักราช 1568 ดูเหมือนนโยบายทางศาสนาของกัมพูชาที่มีต่อเมืองละโวนั้นจะยอมให้มีการนับถือศาสนาพุทธและพราหมณ์ได้จารึกสารสูงภาษาเขมรหลักที่1 K 410จารึกขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1568 ได้ระบุว่าในพุทธศักราช 1565 พระบาทกัมมรสเตงกัมตวนอัญญศรีสุริยวรวันเทวะหรือพระเจ้าสุริยวรมันที่1ได้มีพระบันทูลตัดให้พระนิยมให้ไปแจ้งแก่ดาบทและพระภิกษุมหายานหรือผู้ที่บวชเป็นสถาวิระหรือภิกษุในนิกายสถาวิรยวาทของฝ่ายหินยานว่าให้ถวายตบะแก่พระเจ้าสุริยวรมันถ้าใครก็ตามไปรบกวนนักบวชเหล่านี้จะถูกจับขึ้นศาลและมีโทษอย่างหนักเป็นไปได้ว่าหลังจากพุทธศักราช 1554 ผลจากความพยายามในการสถาปนาลัทธิสายวนิกายโดยถอดถอนพระพุทธศาสนาออกไปทำให้เกิดกาลียุคเพราะศาสนาย่อมสัมพันธ์กับความเชื่อและอำนาจของกลุ่มตระกูลเดิมของละโวดังนั้นเพื่อเป็นการประสานรอยร้าวดังกล่าวการยอมให้ศาสนาทุกศาสนาและทุกนิกายยังคงสามารถปฏิบัติต่อไปได้ย่อมทำให้เมืองละโวกลับมาสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรืองดังเก่าจริงๆแล้วประเด็นนี้น่าศึกษาต่อก็คือการลุกเข้ามาของอาณาจักรกัมพูชาในเขตรัฐวารวดีนับตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1ส่งผลให้ทำให้เกิดการสร้างพระพุทธรูปและนับถือศาสนาพุทธในอาณาจักรกัมพูชาเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรความจริงแล้วความพยายามในการจัดการกับชาวรามันสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1นี้ไม่ใช่ความพยายามครั้งแรกของอาณาจักรกัมพูชาหากมีมาก่อนหน้านั้นเท่าที่พบหลักฐานเป็นไปได้ว่าคงเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าลาเชนทวารมันครองราชย์เมื่อพุทธศักราช 1487 ถึง 1511 ในวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเอียนนาแธเนียนโลแมนที่เสนอต่อมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียได้อ้างในจารึกปราสาทเบงเวียนประเทศกัมพูชาที่ทำขึ้นในพุทธศักราช 1489 ว่าธนูของพระองค์ได้ยิงไปทางซ้ายและขวาดังเช่นพระรามองค์ก่อนพระองค์ได้พิชิตในสงครามกับชาวรามันชาวจามปาเป็นต้นเปี่ยมด้วยพละกำลังดังปีศาจอ้างตามที่โรแมน 2011 หน้า 57 ถ้ายึดเอาอาณาจักรกัมพูชาเป็นศูนย์กลางทางซ้ายและขวาที่ปรากฏในจารึกนี้ถ้าเรียงตามลำดับย่อมหมายถึงทิศตะวันตกและทิศตะวันออกซึ่งหมายถึงดินแดนของพวกชาวรามันและชาวจามปาโดยศูนย์กลางของชาวรามันนี้คงอยู่ที่เมืองละโวนี่เองหลักฐานที่บ่งชี้อำนาจของพระเจ้าลาเชนทวารมันได้มีอยู่2 แห่งคือปราสาทก่อด้วยอิฐปรางแขกที่เมืองลพบุรีจะสร้างขึ้นในสมัยนี้ซึ่งสอดคล้องกับการที่นักวิชาการหลายคนได้กำหนดอายุโบราณสถานแห่งนี้ในช่วงยุคพุทธศตวรรษที่ 15และปราสาทเมืองแขกที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันกับเมืองเสมาอันเป็นเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี
อย่างไรก็ดีปรางแขกนั้นเป็นปราสาทที่มีลักษณะเป็นความพื้นถิ่นคือมีสถาปัตยกรรมทวารวดีเข้าไปผสมและนักวิชาการบางท่านเชื่อว่าอาจสร้างในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ตกราวรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ดังนั้นอายุสมัยของปรางแขกจึงยังไม่มีข้อยุติโรแมนให้ความเห็นว่านับตั้งแต่สมัยเมืองพระนครอาณาจักรกัมพูชามีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มชาวลามันหรือมอญเป็นอย่างมากในปลายคริสตวรรษที่ 10 จารึกที่พบที่ตาพยาหลักหนึ่งได้กล่าวว่าถนนลามันซึ่งเริ่มต้นจากเมืองพระนครไปสู่อาณาเขตของลามันนั้นหมายความว่าอาณาจักรกัมพูชานั้นรับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาณาเขตของพวกลามันอยู่ทางทิศตะวันตกของอาณาจักรตนเองและเชื่อได้ว่ากัมพูชารู้สึกว่าพวกลามันอาจจะกลายเป็นภัยทางการเมืองได้ไม่ต่างจากพวกจามปาถ้าสรุปสั้นๆก็คือณตรงนี้อาณาจักรกัมพูชาคือสาเหตุหลักที่ทำให้รัฐทวารวดีที่มีชาวลามันหรือมอญเป็นประชากรหลักต้องล่มสลายลงแต่ชะตากรรมของชาวลามันจะเป็นเช่นไรนั้นยังคงเป็นปริศนาเป็นไปได้ว่าบางส่วนอาจจะอยู่ในเมืองต่อไปแล้วค่อยๆหันมาใช้ภาษาเขมรแทนในขณะที่บางส่วนอาจอพยพลี้ภัยไปตามที่ต่างๆซึ่งอาจเป็นไปได้ตามข้อสันนิษฐานของดร.ธิดาสารยาที่เชื่อว่าคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งอพยพไปตามพื้นที่ป่าเขาแถบเพชรบูรณ์ชัยภูมิและนครราชสีมาดังนั้นคำถามที่น่าสนใจตามมาก็คือแล้วในพื้นที่ที่เชื่อว่าชาวรามันอพยพมีหลักฐานใดบ้างบ่งบอกร่องรอยอะไรบ้างชาวอัญญกุลที่สืบทอดภาษามอญโบราณนี้อาศัยอยู่ในเขตป่าเขานี้ตั้งแต่เมื่อใดไม่มีใครรู้ยังเป็นโจทย์เป็นการบ้านที่นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ที่ต้องค้นหาเอาละครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางทีมงานช่อง Daddy Do ป้าป้าทำได้รวบรวมข้อมูลหลายๆที่นำมาเสนอในเรื่องราวที่ว่าอาณาจักรทวารวดีล่มสลายเพราะเหตุใดคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Daddy Do ป้าป้าทำด้วยนะครับและอย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันด้วยคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Daddy Do Daddy do ป๊าป๊าทำ